You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้ผมจะถือว่าเป็นพาร์ทส่งท้ายปี 2023 ให้คุณผู้ฟังนะครับจะเป็นบทสรุปที่ผมได้บทเรียนมาตั้งแต่ต้นปีเลยว่าผมได้เจออะไรบ้างมีอะไรที่ผมได้ตกผลึกแล้วอยากจะส่งต่อบ้างฉะนั้นในเอพิโซดนี้ไม่เครียดครับเนื้อหาผ่อนคลายแต่จะมีบางอย่างที่ผมเชื่อว่าหลายท่านจะอยากรู้ผมได้สรุปออกมาเป็น15ข้อครับใน15ข้อนั้นมีอะไรบ้างผมจะเริ่มตั้งแต่ส่วน life principle ก็คือปรัชญาชีวิตกับ work principle จะเกี่ยวข้องปรัชญาการทำงานผมจะแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆเพราะชีวิตของเราจะยึดติดอยู่กับ2อย่างนี้ครับแต่ก่อนอื่นเลยผมเองต้องกล่าวขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนมาตั้งแต่ช่วงเริ่มก่อตั้งช่อง The Library จนตอนนี้กลายเป็นเครือ The Library Learn มีธุรกิจต่างๆเกิดขึ้นมามากมายทั้งหมดเกิดจากการสนับสนุนของคุณผู้ฟังแล้วก็คัสโตเมอร์หรือลูกค้าทุกท่านนะครับขอบคุณมากจริงๆครับฉะนั้นผมจะเอาข้อคิดจากบันทึกของผมมาให้คุณผู้ฟังเลยในเฟสแรกที่ผมจะพูดก็คือ life principle ครับตัวผมในตอนนี้ก็อายุไม่ได้เยอะอะไรแต่ผมเชื่อว่ามันจะมีบทเรียนบางอย่างที่มันสำคัญมากและมันสำคัญต่อตัวทุกท่านเลยไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยใดข้อแรกครับข้อนี้เป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตผมในปีที่ผ่านมาก็คือคนครับการสังเกตคนให้เป็นแล้วปัญหาใหญ่ๆจะถูกแก้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมได้บทเรียนแล้วผมจะยึดถือไปทั้งชีวิตเลยในช่วงแรกเริ่มของธุรกิจในตอนนี้ผมก็เป็นผู้นำองค์กรเป็น CEO ของ The Library นะครับถึงแม้ตัวผมจะบอกว่าเป็นผู้นำองค์กรแต่เรื่องของความเป็นผู้นำแทบจะคนละเรื่องเลยครับและผมโชคดีที่ช่วงก่อนหน้าผมได้ฝึกเรื่องของความเป็นผู้นำเรื่องของความเป็นผู้นำจะเกี่ยวข้องกับอิทธิพลใช่ไหมครับอิทธิพลที่ส่งต่อคนดังนั้นจะหลีกเลี่ยงเรื่องของคนไม่ได้เลยเฉพาะเรื่องนี้การสังเกตคนจะทำให้ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นถูกแก้ไขก่อนไม่ว่าคุณผู้ฟังจะอยู่ในตำแหน่งอะไรคุณจะเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ผมได้ถอดบทเรียนออกมาเป็น7อย่างครับหากคุณต้องการสังเกตคนเท่าทันคน7อย่างนี้จะเป็นวิธีการหรือกลยุทธ์ในการเข้าถึงจิตวิญญาณของคนคนนั้นข้อที่1ให้คนคนนั้นอยู่ในความถูกผิดเพื่อดูคุณธรรมลองให้คนคนนั้นไปเจอทางแยกระหว่างสิ่งที่ถูกต้องกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วลองดูว่าเขาเลือกทางไหนอันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆครับขั้นตอนที่1 2โต้แย้งหรือยั่วยุให้โกรธเพื่อดูวุฒิภาวะอันนี้คุณผู้ฟังสามารถใช้ได้แต่จะต้องมีศิลปะในการใช้ระดับหนึ่งครับเมื่อคนเราโกรธเราจะแสดงตัวตนของเราออกมาเมื่อถูกโต้แย้งหรือยั่วยุเขาอาจจะแสดงอีกด้านหนึ่งที่เราไม่รู้จักลองใช้กลยุทธ์นี้ในการสังเกตคน 3. ซักถามด้วยกลอุบายเพื่อดูสติปัญญาครับลองถามคำถามที่พอจะวัดกึ๋นหรือวัดความคิดเห็นของคนคนนั้นดูบ้างเพื่อดูสติปัญญาหากคุณตั้งคำถามได้ดีมากพอคุณจะได้อะไรมากกว่าการที่มีคำตอบให้เขาด้วยครับ 4. แจ้งภัยให้รู้ตัวเพื่อดูความกล้าหาญลองให้คนคนนั้นเจอกับอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วลองดูว่าเขามีความกล้าหาญหรือไม่เขาพร้อมที่จะร่วมเป็นร่วมตายร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนหรือไม่เพื่อดูความกล้าหาญครับ 5. ให้ดื่มจนมึนเมาเพื่อดูนิสัยอันนี้ใช้ได้แต่จะต้องมีศิลปะในการใช้นิดหนึ่งหากเราทำให้คนคนหนึ่งอยู่ในภาวะมึนเมาคนคนนั้นอาจจะแสดงท่าแท้ของเขาออกมาได้วิธีนี้ผมอาจจะไม่แนะนำให้ใช้บ่อยๆนะครับนานๆใช้ทีได้แต่ต้องยอมรับว่าเมื่อคนเราอยู่ในช่วงมึนเมาเขาอาจจะแสดงตัวตนอีกคนหนึ่งออกมาดูนิสัยจากตรงนั้นได้ครับ 6. ให้คนคนนั้นอยู่ใกล้ผลประโยชน์เพื่อดูความสุจริตทางแยกครับระหว่างผลประโยชน์กับคุณธรรมคนคนนั้นจะเลือกทางไหนถ้าคนคนนั้นเลือกแต่ผลประโยชน์เขาอาจจะยังไม่มีคุณธรรมเขาอาจจะไม่เหมาะที่จะร่วมเป็นร่วมตายกับคุณก็ได้แต่ถ้าเขาเลือกคุณธรรมเลือกผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณสามารถฝากฝังชีวิตด้วยก็ได้ครับ 7. ครับมอบหมายงานให้ทำตามกำหนดเวลา
เพื่อดูความน่าเชื่อถืออันนี้ตรงตัวและผมก็ใช้ตลอดครับการมอบหมายงานก็จะต้องมีกำหนดเดดไลน์หากบุคคลคนนั้นทำงานทันเดดไลน์ให้ความเคารพกรอบเวลาท้ายที่สุดคนคนนั้นก็จะได้รับความน่าเชื่อถือไปแต่ถ้าใครก็ตามที่ไม่ใส่ใจเวลาให้งานไปก็เลทนัดหมายอะไรก็มาสายอนาคตเขาก็จะไม่ได้รับความน่าเชื่อถือนี่คือหลักในการอ่านคน7 ข้อครับคุณผู้ฟังสามารถกรอกลับไปฟังได้ข้อนี้สำคัญมากและอาจจะสำคัญที่สุดสำหรับพาร์ทนี้เลยก็ว่าได้เรื่องของคนครับ7 ข้อนี้จะทำให้คุณใช้ชีวิตง่ายขึ้นข้อที่2เราต้องมีครูหรือตำราใกล้ตัวเสมอครูคือคนที่คอยชี้แนะนำทางครูอาจจะไม่ใช่คนก็ได้อาจจะเป็นหนังสืออาจจะเป็นพอดแคสต์ที่คุณผู้ฟังอยู่ทุกวี่ทุกวันก็ได้ครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามขอให้ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับครูครับอย่าใช้เวลาโดยเปล่าประโยชน์โดยที่ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนั่นเองเวลามีค่ามากคุณหาคืนไม่ได้คุณผู้ฟังจะรู้สึกได้เลยว่า1 ปีมันไวมากเลยแป๊บเดียวเข้าปีใหม่แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันก็จะโยกไปอีกปีหน้าแล้วมันจะเร็วมากคุณต้องมีครูคุณต้องได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับข้อนี้เวลาผมไปนอกสถานที่ถ้าคุณผู้ฟังได้เจอผมนะครับผมจะพกหนังสือติดตัวหรือไม่ก็สมุดไปด้วยผมจะพกติดตัวไว้ตลอดเลยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมจะได้อ่านหรือเปล่าแต่ผมจะพกไว้ดีกว่าพกแค่โทรศัพท์ครับขอให้พกตำราติดตัวหรือพกครูติดตัวตั้งแต่วันนี้ต่อไปเป็นข้อที่3ครับผมจะพูดถึงเรื่องของความเป็นผู้นำผมจำได้เลยว่าในช่วงปีก่อนหน้าผมทำเรื่องความเป็นผู้นำไปค่อนข้างเยอะและผมอยากจะบอกว่าหากผมย้อนเวลากลับไปได้ตอนเด็กๆนะครับผมจะชี้และบอกให้ตัวเองฝึกความเป็นผู้นำตั้งแต่เนิ่นๆเพราะระดับความเป็นผู้นำคือตัวกำหนดเพดานความสำเร็จครับคำถามก็คือแล้วถ้าเราต้องการยกระดับความเป็นผู้นำต้องรู้อะไรบ้างผมแบ่งออกมาเป็น15 ข้อเลย15 ข้อนี้สำคัญมากกับความเป็นผู้นำในตัวท่านครับข้อที่1กลั่นกรองคิดวิเคราะห์วางแผนให้เป็น2ตรวจสอบอย่าเพิ่งหลงเชื่ออะไรในสิ่งที่มันยังไม่ชัดเจนมากนัก3กล้าหาญครับความกล้าหาญสำคัญมากหากเราหวาดกลัวลังเลสงสัยคนรอบข้างก็จะรู้สึกแบบเดียวกับเราไปด้วยแต่ลองสังเกตดูครับผู้นำที่เป็นอันดับต้นๆของโลกมีความกล้าหาญเขากล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่กลัวครับ4สะอาดในที่นี้คือใจสะอาดครับไม่ถูกครอบงำด้วยผลประโยชน์หรืออิทธิพลด้านมืดเป็นคนที่มีคุณธรรมนั่นเอง5ยุติธรรมในที่นี้ก็คือให้รางวัลและลงโทษชัดเจนแจ่มแจ้งไม่ทำอะไรตามอำเภอใจหรือตามอารมณ์หากผู้นำมีความยุติธรรมคอร์รัปชันก็จะไม่เกิด6อดทนครับอดในสิ่งที่ต้องการแต่ไม่ได้รับทนในสิ่งที่ต้องรับแม้จะไม่ต้องการคำว่าอดทนคืออีกปรัชญาหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิตของผม7ใจกว้างครับเป็นผู้นำต้องเป็นกีเวอร์ครับต้องรู้จักให้จะตระหนี่แล้วก็งกไม่ได้เด็ดขาดเป็นผู้นำต้องใจถึง8ซื่อสัตย์ครับซื่อสัตย์ต่อทั้งตัวเองซื่อสัตย์ต่อคนรอบข้างซื่อสัตย์ต่อธุรกิจลูกค้าหรือแม้แต่โลกใบนี้9ครับเคารพผู้อื่นเคารพความเป็นมนุษย์เคารพความแตกต่างที่มนุษย์แต่ละคนมี10สว่างเข้าใจไม่ฟังคำประจบสอพลอ11คือสุขุมหนักแน่นครับต้องมีความสุขุมต้องมีความหนักแน่นหากผู้นำไม่มีความสุขุมเวลาเจอปัญหาที่มันดูเหมือนจะสำคัญแต่จริงๆมันแค่เร่งด่วนเขาก็จะปล่อยให้ตัวเองไหลไปกับปัญหาที่มันไม่สำคัญได้อย่างง่ายดาย12คือเมตตาครับเมตตามีความอยากเป็นกิฟเวอร์อยากจะให้ผู้อื่นได้ดี13มีความภักดีและอุทิศตนต่อโลกใบนี้มีเป้าหมายมีปณิธานที่ชัดเจนนั่นเอง14คือจำแนกคำนึงถึงคุณสมบัติของตัวเองไม่มุทะลุหากคิดจะทำการใหญ่ก็จะกลับมาดูทรัพยากรและความสามารถของตัวเองหากความสามารถยังไม่ถึงก็แค่เพิ่มระดับความสามารถฝึกฝนนั่นเองครับและ15เฉลียวฉลาดครับคำว่าเฉลียวฉลาดในที่นี้ผมชอบคำนี้มากคุณพ่อของผมเคยสอนตอนที่ผมยังเด็กอยู่ลูกจะฉลาดอย่างเดียวไม่ได้ลูกจะต้องเฉลียวด้วยคำว่าฉลาดก็คือการมีความรู้การได้เรียนรู้สิ่งที่เหมาะสมส่วนคำว่าเฉลียวก็คือการรู้ว่าช่วงเวลาไหนควรเอาความรู้ที่มีมาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริงอันนี้คือเฉลียวครับหากผมฉลาด
แต่ไม่เฉลียวผมก็จะกลายเป็นคนที่มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดซึ่งคำนี้มันเจ็บมากเลยฉะนั้นเฉลียวแล้วก็ต้องฉลาดครับนี่คือกฎข้อที่3ข้อที่4ครับความสำเร็จที่ดีและยั่งยืนจะต้องเกิดขึ้นช้าๆครับช้าๆหากความสำเร็จเกิดขึ้นเร็วผลเสียที่ตามมามันอาจจะอันตรายกว่าความล้มเหลวเช่นสมมุติผมประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเร็วมากเลยอาจจะชั่วข้ามคืนผมอาจจะเก่งจริงครับแต่เชื่อเถอะครับผมจะไม่สามารถรองรับความสำเร็จนั้นได้เพราะเมื่อความสำเร็จเกิดขึ้นเร็วผลประโยชน์มันก็จะตามมาเร็วมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่พ้นความโลภครับเป็นธรรมชาติของพวกเราหากผมเจอผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นรวดเร็วมากเลยมีแนวโน้มว่าผมอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้และผมก็จะเผลอตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่ไปทำลายความสำเร็จนั้นอย่างรวดเร็วเช่นกันตรงกันข้ามเมื่อความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างช้าๆคุณจะเจอความล้มเหลวที่สามารถเอามาแปลเปลี่ยนเป็นบทเรียนได้พอความสำเร็จจะต้องถูกใช้ด้วยความทรหดถูกสร้างขึ้นด้วยระเบียบวินัยคุณจะรู้เลยว่าความยากความท้าทายเป็นสิ่งจำเป็นเพราะมันทำให้คุณเก่งขึ้นนั่นเองผมจะย้ำถึงปรัชญาต้นไผ่ให้คุณผู้ฟังเห็นภาพนะครับสมมุติต้นไผ่คือความสำเร็จที่ทุกท่านได้ปรารถนาเอาไว้ในการปลูกต้นไผ่ความยากของมันก็คือในช่วงแรกของการปลูกครับคุณจะไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลยจนกว่าคุณจะรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนานมากพอจนถึงตอนนั้นต้นไผ่จะเจริญเติบโตอย่างทวีคูณจนคุณเห็นได้ชัดเลยปรัชญานี้คือภาพสะท้อนของความสำเร็จในช่วงแรกเริ่มที่คุณผู้ฟังเริ่มทำอะไรก็ตามเริ่มสร้างความมั่งคั่งเริ่มสร้างความสำเร็จคุณจะไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลยในช่วงแรกแต่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เห็นผลลัพธ์อะไรในช่วงแรกเริ่มก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่คุณทำมันจะสูญเปล่าตรงกันข้ามครับสิ่งที่คุณทำมันอาจจะถูกเก็บซ่อนไว้รอวันเติบโตเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็ได้นี่คือหลักของความสำเร็จฉะนั้นผมเชื่อว่าในปีนี้คุณอาจจะได้ลงมือทำอะไรเกี่ยวกับความสำเร็จไปแล้วแต่เผอิญมันไม่เห็นผลไม่เป็นไรครับมันไม่ได้สูญเปล่ามันไม่สูญเปล่าเลยนี่คือกฎข้อที่4ความสำเร็จที่ดีและยั่งยืนต้องใช้เวลาความสำเร็จเกิดช้าๆดีแหละครับเพราะถ้ามันเกิดเร็วเราอาจจะพลาดทำให้ความสำเร็จแปลเปลี่ยนเป็นความล้มเหลวได้ข้อที่5ครับสุขภาพคือพื้นฐานทุกมิติของชีวิตเลยสุขภาพครับหากให้ผมพูดง่ายๆก็คือหากอะไรจะดีไม่ดีไม่รู้ครับแต่สุขภาพต้องดีไว้ก่อนเพราะถ้าสุขภาพดีเดี๋ยวสิ่งที่ดีอื่นๆมันจะตามมาคุณจะคิดงานได้ดีขึ้นคุณจะทำงานด้วยแรงกายแรงใจที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นคุณจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดีเพราะคุณมีสุขภาพดีใช่ไหมครับคุณจะอยากเอาความที่คุณมีสุขภาพดีนี่แหละไปสร้างความมั่งคั่งเพิ่มเพราะคุณรู้แล้วว่าคุณมีรากฐานความมั่นคงในชีวิตสุขภาพคือรากที่สำคัญที่สุดครับไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่านั้นผมพูดได้แบบนี้เลยประเด็นก็คือพอเราสุขภาพไม่ดีใช่ไหมครับอารมณ์ก็ไม่ดีความคิดก็ไม่ดียิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการจะไปประสบความสำเร็จเลยเพราะการจะลุกจากเตียงไปทำกิจกรรมที่มันท้าทายคุณยังรู้สึกว่ามันยากด้วยซ้ำสุขภาพที่ไม่ดีมันจะมีภาษีหลายอย่างที่คุณต้องจ่ายไปเยอะมากฉะนั้นสุขภาพครับนี่คือ first priority ความสำคัญลำดับแรกสุดของชีวิตไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่านี้แล้วทั้ง5ข้อที่ผมได้พูดไปนะครับก็คือส่วนของ life principle หรือหลักการในการสร้างชีวิตในการมีชีวิตให้ประสบความสำเร็จ5ข้อนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณผู้ฟังค้นพบปรัชญาชีวิตข้ออื่นๆส่วนข้ออื่นๆต้องหาด้วยตัวเองครับต่อไปส่วนที่2ผมจะพูดถึงเรื่องของ work principle ครับปรัชญาการทำงานชีวิตของเราขึ้นตรงอยู่กับงานเป็นส่วนใหญ่ความสำเร็จของเราก็หลีกเลี่ยงเรื่องของงานไม่พ้นผมจะพูดถึงข้อนี้ครับข้อที่1ระหว่างผลประโยชน์กับความสัมพันธ์ในช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ประชุมพนักงานในบริษัทครับจะมีปรัชญาหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญมากเมื่อถึงจุดหนึ่งในการทำงานคุณจะต้องเลือกระหว่างผลประโยชน์หรือผลลัพธ์กับความสัมพันธ์เลือกความสัมพันธ์ก่อนเท่านั้นเลยครับเหตุผลจริงๆก็คือความสัมพันธ์ที่เต็มใจที่จะร่วมมือกันจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมในอนาคตหากผมเป็นคนทำงานและสนใจแต่ผลลัพธ์สนใจแต่ผลประโยชน์โดยไม่สนเลยว่าคนรอบข้างจะรู้สึกหรือได้รับอะไรกลับไปบ้างผมก็จะกลายเป็นหมาป่าผู้โดดเดี่ยวครับเก่งก็จริงแต่ไม่มีใครอยากจะมาร่วมมือด้วย
แต่ตรงกันข้ามหากผมให้ความสำคัญกับผลประโยชน์อยู่แต่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากกว่าคนทำงานก็อยากจะร่วมมือคนทำงานก็อยากจะพัฒนาตัวเองเพราะเขารู้สึกผูกพันกับองค์กรฉะนั้นข้อนี้ในเรื่องของการทำงานสำคัญมากหลายคนมักจะเลือกผลลัพธ์หรือผลประโยชน์มากกว่าความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ลองเลือกความสัมพันธ์ดูครับแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่มันสำคัญมากเลยก็คือคุณจะมีความสุขในงานที่ทำนั่นเองข้อที่2การเป็นคนสำคัญกับการทำสิ่งสำคัญข้อนี้อาจจะเป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่ลึกซึ้งในชีวิตของผมเลยเมื่อถึงจุดหนึ่งครับคุณจะเจอทางเลือกระหว่าง 1. การเป็นคนสำคัญและ 2. การทำในสิ่งที่สำคัญทั้งสองทางเลือกนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่ากันเลยแต่ผมจะเปรียบเทียบผลลัพธ์ในแต่ละทางเลือกหากคุณเลือกการเป็นคนสำคัญคุณจะได้ชื่อเสียงคุณอาจจะได้เงินทองคุณอาจจะได้อำนาจบารมีกลับมาแต่ประเด็นก็คือคุณอาจจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่มันขัดแย้งกับคุณธรรมของตัวเองหากคุณเลือกข้อที่1แต่ถ้าคุณเลือกทำในสิ่งที่สำคัญคุณอาจจะไม่ได้ชื่อเสียงคุณอาจจะไม่ได้เงินทองคุณอาจจะไม่ได้อำนาจอะไรกลับมาเลยแต่คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำคือสิ่งที่ถูกต้องและตรงกับคุณธรรมของตัวเองทั้งสองทางเลือกนี้บางครั้งเลือกยากมากและที่สำคัญคือหลายครั้งมันไปด้วยกันไม่ได้ครับหากเป็นคุณผู้ฟังจะเลือกทางไหนการเลือกทำสิ่งที่สำคัญคุณอาจจะไม่ได้รับอะไรกลับมาก็จริงแต่สิ่งที่คุณได้ก็คือคุณได้ทำสิ่งที่ถูกต้องครับเท่านั้นเลยและในระยะยาวผลลัพธ์จากการทำในสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่าอาจจะกลับมาตอบแทนท่านโดยที่ท่านไม่รู้ตัวก็ได้ครับลองเลือกดูนะครับระหว่างการเป็นคนสำคัญกับการทำสิ่งสำคัญข้อที่3เงินคือผลตอบแทนจากการสร้างโอกาสและแก้ปัญหาเงินที่คุณได้รับครับทั้งเงินเดือนหรือผลตอบแทนที่ลูกค้าจ่ายมาให้คือภาพสะท้อนที่ว่าคุณได้แก้ปัญหาให้เขามากขนาดไหนตอนนี้คุณผู้ฟังลองดูครับเงินเดือนที่คุณได้รับพอใจหรือเปล่ามากหรือน้อยหากคุณได้รับเงินเดือนมากมันก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณได้แก้ปัญหาให้คนส่วนมากหรือมันเป็นปัญหาที่คนส่วนน้อยที่จะทำได้มีแต่คนที่ทำได้แต่ถ้าเงินเดือนที่คุณได้รับมันน้อยเหลือเกินเพิ่มก็ช้ามันก็อาจเป็นไปได้ว่างานที่คุณทำมันแก้ปัญหาให้กับคนจำนวนน้อยและคุณอาจจะถูกแทนที่ได้ง่ายมากเลยวิธีแก้ก็คือเราทุกคนต่างอยากได้เงินใช่ไหมครับเพิ่มโอกาสหรือเพิ่มปริมาณในการแก้ปัญหาให้ผู้คนครับเพิ่มอิทธิพลที่คุณมีต่อผู้คนก็ยังได้หากคุณเพิ่มตรงนี้ได้เดี๋ยวเงินเดือนมันจะมาเป็นสิ่งตอบแทนหากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหากธุรกิจของคุณสามารถแก้ปัญหาให้กับคนจำนวนมากได้สร้างคุณค่าสร้างโอกาสอีกไม่นานเงินจะกลายมาเป็นผลตอบแทนระหว่างทางครับนี่คือภาพสะท้อนของเงินที่คุณได้รับนี่จึงเป็นคำแนะนำที่ว่าทำไมเราถึงไม่ควรทำงานเพื่อเงินมากเกินไปลองทำงานเพื่อปณิธานหรือเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองดูแล้วคุณอาจจะได้เงินโดยที่คุณไม่ต้องการด้วยนี่คือปรัชญาข้อที่4ครับเรื่องของเงินต่อไปครับข้อที่5จะเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยทำไมผมถึงยึดถือข้อนี้ไม่ว่าตอนนี้ท่านจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนที่โด่งดังหรือยังมีชื่อเสียงหรือยังไม่มีชื่อเสียงเรียนรู้ที่จะรักษาชื่อเสียงให้เป็นตั้งแต่เนิ่นๆครับเพราะมันสำคัญมากในตำราของคุณโรเบิร์ตกรีนผมจำได้เลยว่าเขาบอกเอาไว้แบบนี้รักษาชื่อเสียงเท่าชีวิตเพราะมันพังทลายง่ายมากและเมื่อมันพังไปแล้วมันกู้ยากครับชื่อเสียงคือสิ่งที่จะทำให้คุณทำอะไรง่ายขึ้นอยากทำธุรกิจพอมีชื่อเสียงก็เข้าตลาดง่ายขึ้นหากคุณมีชื่อเสียงคุณต้องการเข้าหาคนที่ประสบความสำเร็จหรือช่วยผลักดันซึ่งกันและกันคุณก็จะเข้าหาได้ขึ้นถ้าคุณมีชื่อเสียงที่ดีฉะนั้นชื่อเสียงเป็นสิ่งสำคัญครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในตลาดไหนทำงานอะไรลองเริ่มต้นรักษาชื่อเสียงก่อนผมจะยังไม่บอกว่าการสร้างชื่อเสียงมันทำอย่างไรแต่เรียนรู้ที่จะรักษาชื่อเสียงก่อนครับคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยคุณอาจต้องใช้เวลา5 ปีในการรักษาชื่อเสียงแต่ขอแค่5 นาทีเท่านั้นในการทำลายมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ Case Study ในโลกนี้มีมากมายนับไม่ถ้วนคนที่ครั้งหนึ่งประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังแต่เมื่อเวลาผ่านไปคนเหล่านั้นกลับไม่สามารถรักษาชื่อเสียงของตัวเองได้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดครับ
แต่นั่นคือความจริงชื่อเสียงถูกทำลายได้ง่ายมากเรียนรู้ที่จะรักษาตั้งแต่เนิ่นๆเพราะพอถึงจุดหนึ่งที่คุณต้องการผลักดันความสำเร็จของตัวเองคุณต้องพึ่งชื่อเสียงครับคุณต้องพึ่งสิ่งนี้ต่อไปข้อที่1 2 3 4 6ครับเรื่องของการสื่อสารหรือ communication skill สำคัญมากไม่ว่าคุณจะเป็น introvert หรือ extrovert หากคุณสื่อสารไม่เป็นคุณจะเสียเปรียบในทันทีคุณจะเสียเปรียบคนที่สื่อสารเป็นต่อให้คนคนนั้นจะทำงานไม่เก่งเท่าคุณแต่เขาอาจจะมีโอกาสเติบโตมากกว่าเพราะเขาสื่อสารเป็นครับนี่คือความจริงของการสื่อสารผมจะอธิบายแบบนี้ให้ฟังก็คือในสมัยบรรพบุรุษของเราครับเหตุผลที่เราร่วมมือกันสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ล่าสัตว์จนสามารถก่อร่างสร้างอาณานิคมได้เป็นเพราะเราสื่อสารกันเป็นครับเป็นเพราะเรามีภาษาและภาษาของเรามันมีความซับซ้อนตามหลักไวยากรณ์แล้วหลักภาษาของเรามันมีความซับซ้อนมากด้วยความซับซ้อนนี้ทำให้เราสามารถแสดงความต้องการแสดงความร่วมมือหรือแสดงข้อมูลข่าวสารได้กว้างขวางมากขึ้นทำให้มนุษย์สามารถร่วมมือกันได้ครับการทำงานการสื่อสารจึงจำเป็นมากฝึกเรื่องการสื่อสารครับเรื่องการสื่อสารครึ่งหนึ่งคือ soft skill อีกครึ่งหนึ่งคือ hard skill ผมจะพูดถึงเรื่องของ soft skill ก็คือทำยังไงก็ได้สื่อสารให้อีกฝ่ายเข้าใจและเรียบง่ายที่สุดคุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอคนที่สื่อสารพูดดีครับแต่เขาใช้ภาษาที่มันฟังยากไทยคำอังกฤษคำภาษาต่างประเทศคำคุณก็ไม่เข้าใจอยู่ดีถึงแม้เขาจะเข้าใจสิ่งที่เขาพูดแต่พอเขาสื่อสารให้คุณฟังแล้วคุณไม่เข้าใจความร่วมมือมันก็จะไม่เกิดฉะนั้นเรียนรู้ที่จะสื่อสารให้เรียบง่ายและตรงประเด็นครับผมจำหลักการสื่อสารของ Navy SEAL ได้ก็คือสื่อสารยังไงก็ได้ให้คนที่หัวช้าที่สุดในทีมเข้าใจสิ่งที่คุณพูดในครั้งเดียวนี่คือหลักการสื่อสารครับต่อไปข้อที่7ดีได้แต่เด่นให้เป็นครับข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานคุณจะเก่งจะฉลาดจะดีขนาดไหนมันเป็นเรื่องที่ดีครับยิ่งคุณเก่งมากมันย่อมเป็นเรื่องที่ดีแต่การทำตัวให้เด่นต้องทำให้เป็นครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายขยายความเพิ่มถ้าคุณผู้ฟังได้ฟังวรรณกรรม3ก๊กที่ผมได้ทำพอดแคสต์จะเข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งหากเราพยายามทำตัวเด่นตลอดเวลาเราจะถูกตกเป็นเป้าได้ง่ายมากเราจะถูกมองเห็นได้ง่ายมากพอเราเด่นปุ๊บเราอาจจะปล่อยให้อีโก้ของเราเกิดความหยิ่งพยองลำพองใจเราอาจจะไปกลบความเด่นของคนอื่นเราอาจจะไปกดความสามารถของคนอื่นโดยไม่รู้ตัวหลายคนเด่นไม่เป็นครับฉะนั้นผมกล้าบอกเลยว่าคนที่มีสติปัญญาจะเป็นคนที่เก่งดีฉลาดและรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะแสดงความฉลาดหรือความเก่งนั้นออกมามันเป็นเรื่องของ timing ครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือถ่อมตัวพอเราเก่งเราฉลาดความถ่อมตัวจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากความถ่อมตัวในที่นี้ไม่ใช่การมองว่าตัวเรานั้นอ่อนหรือไม่เก่งไม่ใช่เลยครับแต่มันเป็นการมองว่าตัวเรามีความเก่งและความสำเร็จอยู่ระดับหนึ่งก็จริงแต่ในโลกข้างนอกนั้นก็ยังมีคนที่เก่งกว่าเรายังมีคนที่ฉลาดและมีความสามารถมากกว่าเราอีกอย่างก็คือความรู้บนโลกนี้มันก็มีมากมายหากเราหยุดเรียนรู้ตอนนี้เราอาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังก็ได้เราจึงควรถ่อมตัวกับความไม่รู้ของตัวเองและเข้าหาความรู้หรือครูบาอาจารย์นั่นเองครับนี่คือกฎข้อที่7ดีได้ฉลาดได้แต่เด่นให้เป็นข้อที่8มีแผนการและวิสัยทัศน์ครับมีแผนการมีเป้าหมายชีวิตนั่นเองผมกล้าบอกเลยว่าสำหรับข้อนี้นะครับในหนังสือเกี่ยวกับความสำเร็จทุกเล่มเลยทุกเล่มนะครับพูดแบบนี้เลยครับคุณต้องมีเป้าหมายคุณต้องมีแผนการและวิสัยทัศน์เพราะไม่ฉะนั้นคุณจะกลายเป็นเรือที่ไร้ทิศทางและถ้าคุณเป็นเรือที่ไม่มีทิศทางต่อให้คุณจะเร่งความเร็วขนาดไหนมันก็เป็นการวิ่งทวนลมนี่คือกฎธรรมชาติของโลกใบนี้เลยก็ได้คุณจะต้องมีเป้าหมายและมีวิสัยทัศน์หากผมให้คุณผู้ฟังหยิบไดอารี่ของตัวเองมาเป้าหมายที่คุณมักจะเขียนทุกวันเลยคืออะไรถ้ายังไม่มีหาได้ครับของแบบนี้อาจจะต้องใช้เวลาตกผลึกและไม่มีใครสามารถมาบอกคุณได้เลยว่าคุณควรต้องการอะไรหรือควรมีความปรารถนาอะไรไม่มีใครบอกได้ครับผมเองก็บอกไม่ได้คุณต้องหาด้วยตัวเองผมจะเล่าเรื่องราวหนึ่งตอนต้นปีนะครับเป็นช่วงที่ผมเริ่มเขียนแผนธุรกิจแบบชัดเจนเลยทุกอย่างนะครับแผนที่ผมเขียนไม่มีอะไรเป็นไปตามแผนเลยครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดเลยก็คือถึงแม้ผมจะมีแผนและทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามแผนแต่พอผมมีแผนพอเจอปัญหามันทำให้ผมไม่หลุดกรอบโฟกัสครับ
แต่ตรงกันข้ามสมมติผมไม่มีแผนผมไม่ได้มีวิสัยทัศน์อะไรเลยพอเจอปัญหาปุ๊บผมจะไหลยาวเลยครับและผมอาจจะกู่ไม่กลับด้วยนี่คือความสำคัญของแผนไม่ว่าคุณจะมีแผนการอะไรทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามแผนครับแต่คุณต้องมีแผนเท่านั้นเลยครับลองดูว่าแผนการที่คุณได้ตั้งเอาไว้บางคนอาจจะอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจในหน้าที่การงานหรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัวลองลิสต์ออกมาครับมีอะไรที่คุณปรารถนาจริงๆบ้างแล้วมีแผนการอะไรบ้างล่ะที่จะทำให้ภาพใหญ่ของความปรารถนากลายเป็นความจริงแบ่งงานใหญ่ออกเป็นงานย่อยๆไปเรื่อยๆนั่นเองและคุณจะเริ่มเห็นว่าคุณจะต้องเริ่มจากจุดที่เล็กที่สุดอย่างไรครับย้ำอีกครั้งนะครับทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามแผนแต่คุณต้องมีแผนกฎข้อต่อไปครับเมื่อเจอทางเลือกในชีวิตไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์การงานหรือความมั่งคั่งเลือกทางที่ยากกว่าเสมอครับเลือกทางที่มันท้าทายกว่าเพราะประสบการณ์ที่มันท้าทายคือสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณเก่งขึ้นประสบการณ์ที่ง่ายๆประสบการณ์ที่มีแต่ความสบายมันจะรอนรานจิตวิญญาณภายในตัวเองข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ไม่ว่าผมจะชอบหรือไม่แต่ผมจำเป็นต้องใช้ครับเลือกทางเลือกที่มันยากกว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะเห็นเลยว่าระหว่าง2ทางเลือกนี้ทางเลือกนั้นดูสบายมากเลยโรยด้วยกลีบกุหลาบกับอีกทางเลือกหนึ่งดูไม่ค่อยเห็นอนาคตแต่รู้ว่าถ้าไปทางนี้คุณจะได้เติมเต็มคุณจะได้ใช้ชีวิตโดยดึงศักยภาพของตัวเองออกมามากที่สุดเลือกทางนั้นครับเลือกทางนั้นซึ่งตรงนี้คุณผู้ฟังจะต้องเอามาชั่งใจกับทางเลือกในชีวิตของตัวเองต่อไปจะเป็นอีกข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานแล้วก็รวมไปถึงการใช้ชีวิตด้วยก็คือจงเป็นนักเรียนครับเป็นนักเรียนมันเรียนรู้เสมอความรู้ที่ผมมีในตอนนี้พรุ่งนี้มันอาจจะล้าหลังก็ได้สิ่งที่ผมพูดในวันนี้พรุ่งนี้มันอาจจะเป็นความรู้ที่ผิดก็ได้ครับแล้วหลายครั้งมันเป็นแบบนั้นจริงๆฉะนั้นการเป็นนักเรียนหรือที่เราเรียกกันว่า lifelong learning เป็นหน้าที่ไม่ใช่ทางเลือกหากเราเป็นนักเรียนตลอดชีวิตคุณแทบไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลเลยเพราะคุณรู้แน่ๆว่าบางทีความล้มเหลวมันก็มาแน่ๆแต่คุณจะเลือกใช้ความล้มเหลวเหล่านั้นแหละเป็นบันไดเป็นบทเรียนที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จขอเพียงแค่เป็นนักเรียนครับอย่างตอนนี้คุณผู้ฟังก็เลือกที่จะเอาเวลาอันมีค่ามาฟังพอดแคสต์มาเรียนรู้มาทำให้ตัวเองฉลาดขึ้นเติบโตมากขึ้นยินดีด้วยครับคุณกำลังเป็นนักเรียนแล้วต่อไปก็จะเป็นข้อสุดท้ายนะครับเป็นข้อที่สามารถชั่งได้เลยว่าตัวคุณในอนาคตจะสำเร็จหรือไม่กล้าตัดสินใจครับการตัดสินใจพูดเหมือนง่ายแต่บางช่วงเวลาตัดสินใจได้ยากมากการตัดสินใจก็คือการตัดตัวเลือกบางอย่างเพื่อที่จะเอาสินใจที่ดีที่สุดและเอามาลงมือทำนี่คือการตัดสินใจครับคนที่สำเร็จทุกคนต้องตัดสินใจเป็นต้องตัดสินใจเร็วและเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจนั้นช้าๆหากมันจำเป็นครับคนที่มีชีวิตปกติหรือเป็นคนธรรมดาไม่ได้ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นะครับส่วนหนึ่งเลยคือเขาไม่ได้ตัดสินใจไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้มีความสามารถมนุษย์ทุกคนเก่งหมดครับมนุษย์ทุกคนมีความสามารถหมดอยู่ที่ว่าเขาจะตัดสินใจทำหรือวางแผนหรือไม่การตัดสินใจมีอิทธิพลกับชีวิตอย่างไม่น่าเชื่ออย่างตอนนี้คุณผู้ฟังตัดสินใจมาเรียนรู้บางช่วงเวลาคุณผู้ฟังตัดสินใจนำพาให้ตัวเองไปทำบางสิ่งบางอย่างที่ผลักดันความสำเร็จบางท่านตื่นเช้ามาตัดสินใจไปออกกำลังกายไม่กินอาหารสกปรกไม่ยอมนอนอยู่บนเตียงอุ่นๆเพราะรู้ว่าการจะใช้ชีวิตอยู่กับความขี้เกียจมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จไม่ได้ทั้งหมดคือการตัดสินใจครับฉะนั้นครับเราทุกคนตัดสินใจเป็นแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราไม่ตัดสินใจเลือกทางเดินให้ชีวิตของตัวเองคุณจะถูกใครบางคนมาตัดสินใจให้และหลายครั้งคุณจะไม่ชอบผลลัพธ์จากการที่คนอื่นมาตัดสินใจนั้นวิธีแก้มีแค่ทางเดียวครับตัดสินใจด้วยตัวเองเท่านั้นเลยครับสิ่งนี้จะมีอิทธิพลกับคุณในทุกช่วงอายุฉะนั้นย้ำอีกครั้งครับการตัดสินใจจะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะได้ก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จหรือไม่หากคุณไม่ตัดสินใจอะไรเลยนั่นก็คือหนึ่งในการตัดสินใจครับนี่เป็นบทเรียนจากปี 2023 ที่ผมนำมาตกผลึกให้คุณผู้ฟังนะครับจากไดอารี่ของผมเองแล้วก็เช่นเคยครับขอบคุณคุณผู้ฟังอีกครั้งในช่วงก่อนหน้านี้ก็มี FC แล้วกันนะครับคุณผู้ฟังหลายท่านโทรมากับทีมงานผมแล้วก็มากล่าวขอบคุณผมเองก็ได้รับคำขอบคุณนั้นเป็นที่เรียบร้อยยินดีและเป็นเกียรติมากจริงๆที่ได้ทำสิ่งที่มันมีคุณค่าต่อสังคมและก็จะทำต่อไปเรื่อยๆครับ
ในวันนี้หากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากจริงๆที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมได้ค้นพบความสำเร็จได้ค้นพบปณิธานที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตเช่นเคยครับสวัสดีปีใหม่ครับ